2นี้ยากมากที่จะได้ความสว่างระดับนี้ในความเป็นจริง H4 กับทุกโรงงานจะสว่างน้อยที่สุดอย่าไปรวมกับ H single พวก H7 H11 ซึ่งสว่างกว่า H4 อยู่แล้วเพราะ H4 มีไดเวอร์2ตัวและจุดกำเนิด2จุดความร้อนจะสูงกว่า H single และ H4 ในความเป็นจริงความอัตราเสียจะมากที่สุดดังนั้น H4 หลายโรงงานจะไม่ให้สว่างมากรุ่นใหม่ๆ2018ส่วนมากโรงงานจะทำมาอยู่ประมาณ 1,000 ลูเมนจนถึง 3,000 ลูเมนตลอดสินค้าที่ทางเราขาย H4 ชุดใหม่เนี้ยคุ้มกับการลงทุนได้ความสว่างไฟต่ำ 2,900 ไฟสูงอยู่ 3,600 ตลอดและโรงงานทำให้ทนยิ่งกว่าเดิมโดยรุ่นเก่าของ H4 ตัวนี้ก็ทนอัตราเสียน้อยอยู่แล้วส่วนมากที่เสียชิปไฟต่ำและเพราะการระบายความร้อนไม่ทันหรือติดตั้งผิดวิธีบังลมเข้าบังลมออกสินค้าบางของทางเราขายรุ่นนี้มีบล็อกเปย์บางรุ่นไม่มีบล็อกเปย์ไฟต่ำรถบางคันเจอปัญหาแยงตาจะเห็นได้ชัดใน Toyota H4 บางรุ่นชิปแสงล่าสุดใช้ชิปของซานันมาแทนที่บิดลักซึ่งได้ความขาวมากกว่าเดิมและลูกค้าชอบขั้ว3แฉกเป็นอลูหล่อขึ้นรูปแข็งแรงทนทานปัญหาสปริงกด H4 รถบางคันแข็งมากขั้วทำจากพลาสติกอาจแตกได้ง่ายทางเราเคยเจอปัญหาเคสนี้กับรถรุ่นเก่าๆที่คู่เป็นพลาสติกขั้วแตกแล้วหลอดเอียงแสงเพี้ยนแยงตาฮิตซิงค์ทำมาจากอลู6063สีเจาะด้านกึ่งละเอียด24เลเยอร์ที่กึ่งซ้อนอีกงานกึ่งถือว่าดีมากถ้าเจลแววๆจะนิยมใช้เกรด7จะได้ความแข็งแต่การระบายความร้อนสู้6063ไม่ได้เวอร์ชันนี้พัดลมเสียงเบากว่าเดิมและคุณภาพดีไดเวอร์อยู่ภายในด้วยอัดซิลิโคนแน่นเต็มช่องป้องกันไอน้ำบางรุ่นขายกันบ้านเราหน้าตาคล้ายๆกันเจอว่าไม่มีซิลิโคนภายในโดนไอน้ำอาจจะช็อตได้ง่ายปลั๊กใช้อลูนำกระแสได้ดีกว่าทองเหลือง